กคนครับวันนี้แอดมินจะมาสปอยบ้างไม่สปอยบ้างเพื่อเล่าเรื่องราวของตรีรี่มังกรหยก 2024 ซึ่งถูกนำมาตีความใหม่และเล่าเรื่องใหม่โดยใช้ชื่อซีรีส์ชุดนี้ว่านิวจินหยงบูเซียยูนิเวิร์สซึ่งเรารู้จักกันอย่างเป็นทางการในชื่อ The Legend of Hero ซึ่งถือว่าเป็นภาคแยกของ The Legend of the Condor Hero หรือมังกรหยกนั่นเองสำหรับซีรีส์ชุดนี้ได้มีการนำเอาจักรวาลทั้งหมดของกิมหยงหรือจินหยงผู้เขียนนิยายชุดมังกรหยกขึ้นมาขยายเป็นเรื่องของตัวละครที่มีวีรบุรุษหลายคนไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวีรบุรุษ8เทพอสูรมังกรฟ้ามาจนถึงเฮงติงเฮียงซึ่งมีซีรีส์และนิยายเป็นเรื่องของเขาในชื่อเดียวกันนอกจากนั้นมารบูรพาอึ้งเอียะซือก็ซึ่งเป็นพ่อของอึ้งหยงก็มีเรื่องราวของตนเองในนิยายและซีรีส์ชุดกัมพีมารนพเก้าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวก่อนที่จะมาเล่าถึง The Legend of the Condor Hero หรือมังกรหยกภาคหนึ่งทั้งสิ้นไม่นับรวมมังกรหยกภาค2ที่เล่าถึงเรื่องราวกำพร้าของเอียคังหรือหยางคังในมังกรหยกภาคหนึ่งที่เติบโตขึ้นมาในสุสานนอกจากนั้นก็ยังมีดาบมังกรหยกซึ่งเป็นภาคสุดท้ายที่ท่านเล่าถึงเรื่องราวของคัมภีร์ที่อยู่ในดาบที่อึ้งหยงกับก๊วยเจ๋งสร้างขึ้นมาก่อนที่ทั้งสองคนจะฆ่าตัวตายบนกำแพงเมืองคือนับเนื่องเกือบ100 ปีหลังจากที่ภาคหนึ่งจบลงไปซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือจักรวาลของกิมหยงหรือจินหยงทั้งสิ้นสำหรับซีรีส์ฟอร์มยักษ์ที่รวมเอาดาราดังมาชุมนุมกันอย่างมากมายในครั้งนี้ถือว่าเป็นซีรีส์ที่มีคนตั้งตารอคอยมากที่สุดในโลกและ VTV จะนำมาให้เราได้ชมกันโดยซีรีส์เพิ่งจะได้รับอนุญาตให้ออกฉายได้แล้วในประเทศจีนเมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะได้ชมซีรีส์ชุดนี้ในวันไหนแต่รับรองได้ว่าเมื่อออกฉายทุกคนก็จะได้ชมกันอย่างจุใจเพราะมีถึง60 ตอนและจะแบ่งออกเป็น2ชุดใหญ่โดยชุดแรกคาดว่าน่าจะออกอากาศปลายเดือนมีนาคมหรือเมษายนที่จะถึงนี้โดยออกอากาศทางเครือข่าย Tencent Video หรือหากมีออนแอร์ทางทีวีก็จะมีการอัปเดตเพิ่มให้ทราบกันในภายหลังสำหรับของไทยเรานั้นรอชมกันได้เลยทางช่อง VTV ที่สำคัญทั้งมังกรหยก 2024 ที่จะฉายให้ชมกันครั้งนี้ที่แบ่งออกเป็น2ชุดใหญ่นั้นทั้ง2ชุดจะมีการแยกแตกต่างกันออกไปแต่เชื่อมต่อถึงกันโดยจะแบ่งออกเป็น5หน่วยย่อยซึ่งเน้นที่ตัวละครหลักแต่ละตัวแต่ละพาร์ทโดยแบ่งออกเป็นส่วนเรียงตามลำดับเวลาและเรื่องราวของตัวละครที่สำคัญดังต่อไปนี้มารบูรพาและพิษประจิมมีจำนวน8 ตอนราชันทักษิณและยาจกอุดร8 ตอนประลองยุทธบนเขาหัวซาน6 ตอนเดชคัมภีร์มารนพเก้า8 ตอนเลือดเดือดซึ่งเป็นเรื่องราวของวีรบุรุษรุ่นใหม่อย่างก๊วยเจ๋งอึ้งหยงอีก30 ตอนด้วยกันสำหรับมารบูรพาและพิษประจิมนั้นจะเล่าถึงเรื่องราวของอึ้งเอียะซือที่มีฉายาว่ามารบูรพาซึ่งเป็นพ่อของอึ้งหยงในมังกรหยกและอ่าวเฮียงหงเจ้าของฉายาพิษประจิมซึ่งทั้งสองคนนี้ต่างก็เป็นเพื่อนกันและเป็นศัตรูที่ต่างก็ถือดีในฝีมือของตนเองและนัดประลองกันอยู่เสมออ่าวเฮียงงงเป็น1 ใน 5ยอดฝีมือที่ประลองยุทธบนเขาหัวซานมีความเชี่ยวชาญในการใช้พิษและใช้สัตว์พิษต่างๆแตกฉานลมปราณคางคกและเพลงไม้เท้าอสรพิษลมปราณคางคกของอ่าวเฮียงงงนั้นแพ้ทางกับวรยุทธ์ของเฮงเต็งเฮียงนั่นก็คือวิชาพลังธาตุธรรมชาติอ่าวเฮียงงงมีลูกชายคนหนึ่งชื่ออ่าวเฮียงคกหรืออ่าวเฮียงกงจื้อซึ่งเกิดจากพี่สะใภ้แต่เลี้ยงดูเป็นหลานภายหลังอ่าวเฮียงคกถูกเอี้ยคังฆ่าตายอ่าวเฮียงงงเคยบังคับให้ก๊วยเจ๋งเขียนเคล็ดวิชาในคัมภีร์9 อิมจินเองให้ตนแต่ก๊วยเจ๋งเขียนคัมภีร์ย้อนกลับให้โดยอั้งชิกงบอกให้ก๊วยเจ๋งคัดลอกเคล็ดคัมภีร์9 อิมแบบทวนทิศทางให้อ่าวเฮียงงงไปฝึกจนกระทั่งอ่าวเฮียงงงถูกธาตุไฟแทรกจนกลายเป็นคนเสียสติแต่ก็สำเร็จวิชา9 อิมแบบทวนทิศกลายเป็นยอดฝีมืออันดับ1ในการประลองยุทธบนเขาหัวซานครั้งที่2ในภายหลังอ่าวเฮียงงงรับเอี้ยกล้วยมาเป็นบุตรบุญธรรมถึงจะชั่วร้ายอย่างไรแต่อ่าวเฮียงงงก็นับได้ว่าเป็นคนที่มีคุณธรรมอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ไม่ผิดคำพูดรักษาสัจจะ เมื่อครั้งที่อยู่ในเหตุการณ์ที่ศาลเจ้าร้างก็รับปากอึ้งยงว่าจะปล่อยตัวกัวเต็งอาก็กระทำตามที่พูดเอาไว้
เอาเฮียงฮงในภาคจอมยุทธอินทรีถือเป็นอาจารย์ของเอียกล้วยสอนวิชาลมปราณคังคกและในที่สุดก็ได้สิ้นใจไปพร้อมกับศัตรูคนสำคัญของตนเองนั่นก็คืออั่งชิกงโดยก่อนตายได้ลืมความแค้นที่มีต่อกันจนหมดสิ้นพร้อมใจกันถ่ายทอดวิชาครั้งสุดท้ายให้กับเอียกล้วยส่วนอึ้งเอี้ยซือหรือหวงเหยาซือนั้นเป็นหนึ่งใน5ยอดฝีมือในสมัยราชวงศ์ซ่งอึ้งเอี้ยซือเป็นบุคคลที่เฉลียวฉลาดไหวพริบเป็นเลิศสุขุมรอบคอบแต่มีนิสัยแปลกประหลาดชอบทำอะไรตามใจตัวเองบางครั้งก็เป็นคนที่มีเหตุผลบางครั้งก็ไร้เหตุผลอารมณ์แปรปรวนไม่คงที่เขาเป็นคนที่เกลียดขนบธรรมเนียมประเพณีและกฎเกณฑ์ที่คร่ำครึโบราณของยุทธภพแต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนที่มีลักษณะธรรมะ7ส่วนอธรรม7ส่วนมักทำตัวลึกลับไปมาไร้ร่องรอยไม่ค่อยปรากฏตัวง่ายๆเวลาไปไหนมาไหนจะสวมหน้ากากปิดบังหน้าตาที่แท้จริงเอาไว้ด้วยบุคลิกและลักษณะนิสัยของอึ้งเอี้ยซือที่ว่านี้ทำให้ผู้คนต่างหวาดกลัวและเกลียดชังมองว่าอึ้งเอี้ยซือเป็นพวกนอกรีดบรรดาชาวยุทธจึงพาขนานนามอึ้งเอี้ยซือว่ามารหรือมารเท่าดังนั้นฉายาของเขาคำว่ามารบูรพาจึงได้มาด้วยเหตุนี้เองแต่หากว่าถ้าจะพูดไปแล้วอึ้งเอี้ยซือก็จัดได้ว่าเป็นตัวละครที่สมบูรณ์แบบเพียงคนเดียวในนวนิยายชุดมังกรหยกเลยก็ว่าได้เพราะเป็นผู้ที่มีความสามารถแทบทุกด้านไม่ว่าจะเป็นดนตรีกวีศิลปะหรือการต่อสู้ที่ไม่เคยแพ้ใครนอกจากนี้อึ้งเอี้ยซือก็เป็นคนที่แก้ไขกล7ดาวที่เฮงเต็งเฮียงคิดค้นเอาไว้ได้สำเร็จตอนที่รับมือกับก๊วยเจ๋งและเหล่านักพจน์ชวนจินอึ้งเอี้ยซือเป็นคนที่รักเมียมากเมื่อเมียตายจากไปลูกสาวก็คืออึ้งยงเป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่เขายึดติดและรักดั่งแก้วตาดวงใจเมื่ออึ้งยงไปรักไปชอบพอกับก๊วยเจ๋งแม้ว่าอึ้งเอี้ยซือจะไม่ชอบความซื่อความทึ่มของก๊วยเจ๋งเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมเพราะรักลูกสาวต่อมาภายหลังเขาได้พบเอี้ยกล้วยซึ่งมีลักษณะนิสัยคล้ายกับตนเองนั่นก็คือจะดีก็ไม่ดีจะเลวก็ไม่เลวทำให้2คนนี้คบหาเป็นสหายต่างวัยของกันและกันสำหรับนักแสดงในชุดแรกนี้มีโจอี้เหวยรับเป็นห่วงเหยวซือหรืออึ้งเอี้ยซือฉายามารบูรพาซึ่งเป็นพ่อของอึ้งยงเกาเว่ยกวงรับบทเป็นโอหยางเฟิงหรือเอาเฮียงฮงฉายาพิษประจิมเฉินตูหลิงรับบทเป็นเฟิงหงภรรยาของอึ้งเอี้ยซือและหลัวชิวหวินรับบทเป็นตานเหมินคนรักของโอหยางเฟิงที่ตอนหลังกลายเป็นพี่สะใภ้ของตัวเขาเองสำหรับซีรีส์ชุดมารบูรพาและพิษประจิมนั้นมี8ตอนด้วยกันและถือว่าเป็นพาร์ทแรกที่นำออกฉายโดยนักแสดงแต่ละพาร์ทแต่ละตอนก็จะไปปรากฏตัวอยู่ในพาร์ทอื่นในตอนอื่นของเรื่องราวคนอื่นด้วยเช่นกันโดยใช้นักแสดงทีมเดียวกันทั้งสิ้นสำหรับพาร์ทแรกนั้นจะมี8ตอนหลังจากนั้นซีรีส์ก็จะไปเล่าถึงเรื่องราวของราชันทักษิณกับยาจกอุดรในพาร์ทที่2ซึ่งทั้งหมดก็มี8ตอนด้วยกันโดยจะเล่าถึงเรื่องราวของอิเต็งไต้ซือหรือต้วนจื้อซิงฉายาราชันทักษิณผู้มีพลังดัชนีที่น่ากลัวที่สุดแห่งยุคโดยมีเหอรุ่นตรงมารับบทเป็นต้วนจื้อซิงที่ตอนหลังออกบวชเป็นอิเต็งไต้ซือกับหมิงเต้ามารับบทเป็นอั่งชิกงยาจกอุดรที่ตอนหลังสอนวิชาไม้เท้าตีสุนัขให้กับอึ้งยงจนสำเร็จนอกจากนี้ก็มีฮานิเคอจือโอมานางเอกสาวสวยมารับบทเป็นยี่หัวซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเล่นเป็นตัวละครตัวไหนซึ่งน่าจะเป็นละครตัวใหม่เพราะไม่มีในมังกรหยกชุดไหนมาก่อนก็ต้องรอดูกันว่าตัวละครตัวนี้จะมาแบบไหนเป็นอย่างไรสำหรับอีเต็งไต้ซือนั้นเดิมทีเป็นฮ่องเต้แฟนตาลี่ชื่อต้วนชื่อชิงหรือต้วนตี้เฮงหนึ่งใน5ยอดฝีมือที่ประลองยุทธบนเขาหัวซานฉายาราชันทักษิณแตกฉานวิชาดัชนีเอกสุริยันและได้รับการถ่ายทอดพลังวิชาธาตุธรรมชาติจากเฮงเต็งเฮียงซึ่งเป็นวิชาที่เอาเฮียงฮงพิษประจิมเกรงกลัวมากเพราะสามารถสยบลมปราณคางคกของเขาได้ซึ่งในตอนนั้นเฮงเต็งเฮียงได้พาศิษย์น้องคือจิวแพะทงมาด้วยจึงทำให้เกิดเรื่องราวโกลาหลภายหลังออกบวชไม่ยุ่งเรื่องราวทางโลกภายในใจลึกๆของอีเต็งไต้ซือนั้นรักสนมของตนเองมากหากแต่ว่าทั้งสองก็มีปัญหากันเพราะผู้ที่ฝึกวิชาดัชนีเอกสุริยันจำเป็นจะต้องดำรงตนไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องกามารมณ์ซึ่งสา
เหตุนี้ก็เป็นสาเหตุเดียวที่ทำให้ความรักของเฮงติงเฮียงกับลิมเซียวเองกลายเป็นเรื่องเพียงในใจของทั้งสองคนเท่านั้นต่อมาอึ้งยงได้ขอความช่วยเหลือให้ราชันทักษิณรักษาอาการบาดเจ็บที่ได้รับมาจากคิ้วโจยยิมอันทำให้สูญเสียกำลังไปมากแต่เมื่อได้ฝึกและเดินพลังตามวิชาก้าวอิมที่ได้รับการแนะนำจากก๊วยเจ๋งจึงคืนพละกำลังมาได้อย่างรวดเร็วอึ้งยงจึงเปลี่ยนฉายาให้ใหม่ว่าสมณะทักษิณสำหรับอั้งชิกงเจ้าของฉายายาจกอุดรนั้นเป็นคนที่มีนิสัยรักคุณธรรมชอบท่องเที่ยวและโปรดปรานอาหารเป็นเลิศทำให้ครั้งหนึ่งเคยเสียงานใหญ่เพราะห่วงกินจึงลงโทษตัวเองต่อหน้าศิษย์พักยาจกด้วยการตัดนิ้วชี้ข้างขวาของตัวเองเป็นการไต่โทษด้วยเหตุนี้เขาจึงมีฉายาอีกฉายาหนึ่งว่ายาจก9ดัชนีเป็นประมุขพรรคยาจกรุ่นที่18ได้รับการถ่ายทอดวิชา18ฝ่ามือพิชิตมังกรจากประมุขพรรคยาจกรุ่นก่อน9ฝ่ามือเนื่องจากวิชา18ฝ่ามือพิชิตมังกรได้มีการสูญหายไปตั้งแต่ยุคประมุขพรรคยาจกรุ่นที่3ส่วนฝ่ามือที่เหลืออีก9ฝ่ามือเกิดขึ้นมาจากการที่เขาคิดค้นขึ้นมาเองแต่ไม่อาจคงอานุภาพเทียบเท่า18ฝ่ามือพิชิตมังกรต้นตำรับได้อีกวิชาที่อั้งชิกงแตกฉานนั่นก็คือวิชาเพลงไม้เท้าตีสุนัขอั้งชิกงเป็นหนึ่งใน5ยอดฝีมือที่ขึ้นไปประลองยุทธที่เขาหัวซานโดยในขณะนั้นก็ใช้วิชา18ฝ่ามือพิชิตมังกรที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นี้โลดแล่นเทียบเคียงกับอึ้งเอียซือเอาเฮียงหงและอีเต่งไต้ซือด้วยอั้งชิกงโปรดปรานฝีมือการทำอาหารของอึ้งยงเป็นที่สุดจึงรับก๊วยเจ๋งและอึ้งยงเป็นศิษย์ถ่ายทอด18ฝ่ามือพิชิตมังกรให้ก๊วยเจ๋งและวิชาเพลงไม้เท้าตีสุนัขให้อึ้งยงภายหลังถูกพิษประจิมเอาเฮียงหงรอบตำร้ายจึงมอบตำแหน่งประมุขพรรคยาจกให้กับอึ้งยงดูแลแทนบนเกาะร้างยาจกอุดรอั้งชิกงกับพิษประจิมเอาเฮียงหงเป็นศัตรูกันมาโดยตลอดแต่เมื่อมาถึงวาระสุดท้ายทั้งสองคนกลับลืมความแค้นที่มีต่อกันและจากไปพร้อมกันอย่างสุขสงบในพาร์ทนี้ซีรีส์จะเล่าเรื่องราวของทั้งสองคนนี้เพื่อให้ผู้ชมได้รู้จักกัน5วีรบุรุษในยุคแรกของมังกรหยกก่อนที่จะมาถึงรุ่นของก๊วยเจ๋งและอึ้งยงเพราะทั้ง5คนนี้สร้างวีรกรรมเอาไว้อย่างมากมายซึ่งเรื่องราวในพาร์ทต่อไปก็จะเล่าถึงเรื่องราวของ3คนเช่นกันโดยคราวนี้จะเน้นไปที่หวังชงหยางหรือที่เราเรียกกันในนามของเฮงเต็งเฮียงซึ่งถือได้ว่าเป็นสุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของยุทธภพที่สามารถเอาชนะ4คนได้ในการประลองยุทธที่บนเขาหัวซานดังนั้นในพาร์ทที่3ที่มีชื่อชุดว่าการประลองยุทธบนเขาหัวซานซึ่งในชุดนี้จะมี6ตอนด้วยกันซีรีส์จะเล่าถึงเรื่องราวของยอดยุทธทั้ง5คนคือเฮงเต็งเฮียงอึ้งเอียซือเอาเฮียงหงต้วนจื้อชิงอั้งชิกงที่ได้ทำการประลองยุทธกันบนยอดเขาเพื่อหาว่าใครเป็นผู้ชนะจะได้รับคัมภีร์เก้าอิมจินเก่งซึ่งเป็นสุดยอดคัมภีร์ยุทธไปครองซึ่งการประลองยุทธในครั้งนี้คนที่ชนะก็คือเฮงเต็งเฮียงนั่นเองแต่ถึงแม้ว่าเขาจะชนะได้คัมภีร์ไปแต่เฮงเต็งเฮียงก็ไม่เคยเปิดคัมภีร์ดังกล่าวนี้ขึ้นมาฝึกเลยที่เขาไปประลองยุทธก็เพื่อที่จะระงับการแย่งชิงคัมภีร์ไม่ให้ยุทธภพต้องนองเลือดเท่านั้นสำหรับคัมภีร์เก้าอิมเจ๋งอย่างไรก่อนอื่นก็ต้องเล่าถึงเรื่องราวของคัมภีร์เก้าอิมกันสิก่อนว่าคัมภีร์ดังกล่าวนี้ถือว่าเป็นสุดยอดคัมภีร์ยุทธในจักรวาลของกิมยงเรียกว่าเก้าอิมจินเองหรือคัมภีร์นพเก้าหรือเทวยุทธจันทราคัมภีร์ฉบับนี้เคยครอบครองทั้ง2เล่มโดยเฮงเต็งเฮียงแต่เขาไม่เคยฝึกวิชาเล่มแรกเป็นเคล็ดลับพื้นฐานกำลังภายในเช่นบทเปลี่ยนเส้นเอ็นชุบกระดูกบทรักษาอาการบาดเจ็บและเคล็ดกำลังภายในชั้นสูงเขียนด้วยภาษาบาลีสันสกฤตเรียกว่าลมปราณเทพเก้าอิมจิวแปะทงเก็บเล่มนี้ไว้กับตัวเองตลอดเวลาที่โดนอึ้งเอียซือขังไว้บนเกาะส่วนเล่มที่2ประกอบด้วยวิชาต่อสู้ทั้งธรรมะและอาธรรมเช่นกรงเล็บกระดูกขาว9มหาการวิชาฝ่ามือขยี้หัวใจวิชาเคลื่อนย้ายวิญญาณวิชาหดเส้นเอ็นย่อกระดูกแส้พิษมังกรบินวิชาหมัดกำราบมารมือปาดสายพินทั้ง5วิชาระฆังทองวิชาภูษาเหล็กอีกทั้งยังเป็นเคล็ดลับคลายจุดเคล็ดลับการจี้สกัดจุดและค่ายกลต่างๆซึ่งจิวแปะทงฉีกเล่มที่2ทิ้งไปหลังจากที่โดนอึ้งเอียซือใช้อุบายหลอกว่าเป็นของปลอมโดยตัวเองแอบให้ภรรยาท่องจำคัดลอกเอาไว้ภายหลังคัมภีร์ที่คัดลอกนี้ถูกลูกศิษย์ขโมยไปแล้วจึงตกทอดไปถึงมือก๊วยเจ๋งทั้ง2เล่มถูกก๊วยเจ๋งท่องจำเอาไว้จนขึ้นใจดังนั้นก๊วยเจ๋งจึงเป็น
เป็นผู้เดียวที่ได้รับรู้คัมภีร์9อิมทั้ง2เล่มครบวิชาสำหรับบางส่วนของคัมภีร์9อิมนั้นเฮงเต็งเฮียงสลักไว้ที่สุสานโบราณเพื่อเอาไว้ข่มวิชาของลิมเซียวเองเท่านั้นซึ่งมีผู้สืบทอดก็คือเซียวเล่งหนึ่งและเอียกล้วยที่บังเอิญไปเจอทีนี้ก็มาถึงเรื่องราวในพาร์ทนี้แหละเกี่ยวกับการประลองเพื่อชิงคัมภีร์บนเขาสูงสุดของหัวซัวหรือหัวซานอันประกอบไปด้วยมารบูรพาอึ้งเอียสื่อพิษประจิมเอาเฮียงหงราชันทักษิณต้วนอ๋องอิตเต็งไต้สื่อและยาจกอุดรอั้งชิกงกับเฮงเต็งเฮียงพวกเขาประลองฝีมือกันเพื่อแย่งชิงคัมภีร์9อิมจินเองบนยอดเขา7วัน7คืนและสุดท้ายเฮงเต็งเฮียงก็เป็นผู้ที่ได้ครอบครองคัมภีร์ดังกล่าวนี้อย่างที่เล่าแล้วว่าคัมภีร์9อิมจินเองแบ่งออกเป็น2ส่วนเล่มต้นเป็นวิชาหลักกำลังภายในส่วนเล่มสุดท้ายเป็นเคล็ดวิชาที่เรารู้จักกันดีในนามของกรงเล็บกระดูกขาวหรือ9อิมแปกกุกเกี่ยวซึ่งเป็นวิชาที่น่ากลัวที่สุดเนื่องจากว่าความจริงวิชานี้เป็นวิชาดัชนีเท่านั้นแต่คนฝึกนำไปฝึกผิดจนกลายเป็นวิชากรงเล็บกระดูกขาวไปในที่สุดนอกจากนี้ก็ยังมีวิชาหมัดเท้าอาวุธได้กลอาวุธลับหลายแขนงอยู่รวมถึงวิชารักษาการบอบช้ำภายในด้วยจึงจัดว่าเป็นคัมภีร์ยุทธที่สุดยอดที่สุดในจักรวาลของกิมยงพาร์ทที่4หรือชุดที่4ซึ่งชุดวีรบุรุษในยุคแรกที่มาจบในตอนนี้นั่นก็คือตอนเดชคัมภีร์มารนพเก้าก็คือเรื่องราวต้นกำเนิดคัมภีร์ของ9อิมจินเองหรือคัมภีร์มารนพเก้ารวมไปถึงเรื่องราวความรักของอึ้งเอียซือและภรรยานั่นเองสำหรับต้นกำเนิดของคัมภีร์9อิมจินเองนั้นเล่ากันว่าในปีจิงเหอมีขุนนางคนหนึ่งชื่ออึ้งเสียเขาค้นพบว่ามีสุดยอดวรยุทธ์รวมอยู่ในคัมภีร์เต่าแล้วมีครั้งหนึ่งฮ่องเต้ได้ให้เขาไปกำจัดพวกมารนอกรีดทูตซ้ายขวารวมถึงผู้พิทักษ์กฎก็โดนเขาฆ่าตายหมดแต่ว่าพวกมารเหล่านั้นมีมากเกินไปบางคนก็เป็นศิษย์สำนักใหญ่พวกเขาก็เลยเรียกทั้งหมดมาจัดการทำให้พ่อแม่ของอึ้งเสียถูกฆ่าตายเขาก็เลยหลบไปยังที่ที่ไม่มีใครค้นคว้าวิชาของพวกศัตรูเพื่อที่จะกลับไปแก้แค้นให้กับพ่อแม่ของตัวเองแต่ครั้นเมื่ออึ้งเสียค้นคว้าจนหมดแล้วเขาก็พบว่าตัวเองแก่ชราลงไปมากเนื่องจากขึ้นไปฝึกปลือฝีมืออยู่จนลืมวันลืมเวลาผ่านไปกว่า40ปีอย่างไรก็ตามเขาไม่ต้องการให้ทุกสิ่งทุกอย่างสูญเปล่าจึงได้บันทึกวิชาลงไปในคัมภีร์2เล่มที่เรียกกันว่าคัมภีร์9อิมนั่นเองหลังจากที่เฮงเต็งเฮียงได้คัมภีร์ไปก็ได้เอาไปใส่ไว้ในก้อนหินที่ตัวเองใช้นั่งพอเฮงเต็งเฮียงใกล้ตายเขาก็นำคัมภีร์ออกมาใช้ให้จิวแปะทงเอาไปซ่อนแยกกัน2สถานที่หลังจากที่จิวแปะทงซ่อนส่วนแรกเรียบร้อยแล้วก็เอาส่วนที่2ไปซ่อนไว้ที่เขาเหยียนตั้งแต่ในระหว่างทางเจออึ้งเอียซืออยากได้คัมภีร์จึงใช้อุบายยิงหินกับจิวแปะทงเมื่อจิวแปะทงยิงหินแพ้ก็ต้องยอมให้พังเฮงหรือพังเหิงซึ่งเป็นภรรยาของอึ้งเอียซือดูคัมภีร์ภายในระยะเวลาอันสั้นภรรยาของอึ้งเอียซือนั้นสามารถจดจำคัมภีร์ทั้งหมดได้เพราะนางเป็นคนที่มีความจำเป็นเลิศเมื่อจำได้แล้วจึงปิดคัมภีร์แล้วท่องให้จิวแปะทงฟังโดยที่จิวแปะทงก็ไม่เคยอ่านคัมภีร์เหล่านี้มาก่อนจากนั้นนางก็หลอกจิวแปะทงว่าเนื้อความในคัมภีร์เป็นเพียงบทกลอนของเมืองกังน้ำเด็กๆในเมืองกังน้ำท่องได้ทุกคนจิวแปะทงนึกว่าตัวเองโดนเฮงเต็งเฮียงหลอกก็เลยฉีกคัมภีร์ทิ้งสุดท้ายภรรยาของอึ้งเอียซือได้คัดลอกขึ้นมาใหม่จากความทรงจำของตัวเองทั้งอึ้งเอียซือและเฟิงเหิงภรรยาครองรักกันอยู่ที่เกาะดอกท้อต่อมาไม่นานเมื่อให้กำเนิดบุตรสาวคืออึ้งหยงนางก็เสียชีวิตอึ้งเอียซือมีลูกศิษย์หลานศิษย์ในยุทธภพช่วงนั้นมากมายแต่ละคนมีฝีมือร้ายกาจทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นเค็กเล้งฮวงที่มีวิชาตัวเบาสูงส่งฝ่ามืออากาศร้ายกาจยิ่งเค็กเล้งฮวงนั้นเป็นศิษย์คนโตหลังจากที่ถูกไล่ออกจากเกาะดอกท้อก็ไปเป็นเจ้าของร้านสุราอยู่ในหมู่บ้านฮูแกซึงหมู่บ้านของพ่อและแม่ของกวยเจ๋งและเอียคังภายหลังโดนองครักษ์วังหลวงสังหารที่ห้องลับของร้านตัวเองโดยในห้องลับยังมีของมีค่ามากมายที่เค็กเล้งฮวงไป
ขโมยมาจากวังหลวงเพื่อเป็นของฝันให้แก่อาจารย์เพื่อไถ่โทษให้กับตัวเองแต่จนกระทั่งตายไปก็ไม่มีโอกาสได้กลับไปที่เกาะดอกท้อซึ่งของฝันในจำนวนเหล่านั้นก็มีภาพที่ซ่อนแผนที่ตำราพิชัยสงครามกองฮักงุยอีกด้วยคนต่อมาก็คือตั้งเลี้ยงห่วงลมทมิฬคู่พิฆาตฉายาศพทองแดงมีเนื้อกระดูกเหล็กฟันแทงไม่เข้าเป็นคนรักของบวยเทียวห่วงและเป็นคนต้นคิดที่จะขโมยคัมภีร์เก้าอิมสุดท้ายกลับถูกก้วยเจ๋งแทงที่สะดือซึ่งเป็นจุดอ่อนเสียชีวิตที่มองโกคนต่อมาก็คือบวยเทียวห่วงลมทมิฬคู่พิฆาตฉายาศพเหล็กไปมาดั่งลมลงมือรวดเร็วเป็นที่รักและเอ็นดูของอาจารย์โดนอึ้งเอี้ยซือช่วยมาจากเงื้อมมือของเจ้าของบ้านที่โหดร้ายแห่งหนึ่งต่อมาบวยเทียวห่วงถูกเกศประหลาดกังน้ำทำร้ายจนตาบอดสุดท้ายยอมตายแทนอาจารย์โดยเข้าไปขวางเพื่อรับฝ่ามือของเอาเฮียงหงเรื่องราวของบวยเทียวห่วงในตอนนี้ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ดราม่าที่สุดและหลายคนอาจจะหลั่งน้ำตาให้กับความร้ายกาจของนางแต่มีความดีที่ซ่อนอยู่ในนั้นบวยเทียวห่วงที่เราเห็นก็คือสตรีชุดแดงที่อาละวาดอยู่ในตัวอย่างนั่นเองครับคนต่อมาก็คือเล็กเซ่งห่วงเป็นคนที่เก่งกาจเรื่องค่ายครูประตูกลเป็นเจ้าของหมู่ตึกเมฆกลับในทะเลสาบใต้โอก่อตั้งเป็นกองโจรสลัดที่ปล้นคนเลวช่วยเหลือคนยากจนมีลูกชายคนหนึ่งชื่อเล็กอ้วงเฮงต่อมาภายหลังหมู่ตึกเมฆกลับถูกไฟไหม้เล็กเซ่งห่วงหายสาบสูญไปคนถัดมาก็คือปูเม้งห่วงซึ่งภายหลังออกจากสำนักวิชาก็ชวนชาวยุทธไปจับกลุ่มตั้งเฮียงห่วงและบวยเทียวห่วงเพื่อหวังชิงคัมภีร์เก้าอิมไปคืนให้อาจารย์แต่สุดท้ายก็เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้คนสุดท้ายปั้งมิกห่วงหลังออกมาจากสำนักอาจารย์ก็ไปเป็นช่างตีเหล็กแล้วถูกมองโกลต้อนไปเป็นช่างตีเหล็กในกองทัพสุดท้ายก็ต้องตายเพราะช่วยก้วยเจ๋งและเอี้ยกล้วยตอนที่ทั้งสองไปช่วยสองพี่น้องตระกูลบูลูกของบูซัมทงที่ถูกมองโกลจับตัวไปปั้งมิกห่วงเห็นเหตุการณ์ก็เข้าไปช่วยทั้งที่ตัวเองไม่รู้จักกับก้วยเจ๋งเลยหลังจากที่ตั้งเฮียงห่วงและบวยเทียวห่วงขโมยคัมภีร์เก้าอิมและหนีออกมาจากเกาะดอกท้ออึ้งเอี้ยซือโกรธมากจนไปลงที่ลูกศิษย์คนอื่นโดยหักขาศิษย์ที่เหลือแล้วขับออกจากเกาะดอกท้อทั้งหมดซึ่งในพาร์ทที่ 4นี้ที่มีชื่อตอนว่าคัมภีร์เก้าอิมหรือที่เรารู้จักกันในชื่อเรื่องเดชคัมภีร์มารนพเก้ามีบรรดานักแสดงจากพาร์ทที่ผ่านมาร่วมแสดงและมีตัวแสดงใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาอย่างเมิ่งจืออี้ที่รับบทเป็นเหมยเฉาเฟิงหรือบวยเทียวห่วงนางมารกระดูกขาวที่เป็นลูกศิษย์ของอึ้งเอียซือที่ขโมยคัมภีร์อาจารย์หนีออกมาตัวละครตัวนี้ในเรื่องทั้งโหดเหี้ยมแต่ก็น่าสงสารที่สามารถทำให้ผู้ชมต้องร้องไห้ให้กับนางได้เลยนอกจากนี้ก็ยังมีโจอี้เหวยซึ่งรับบทเป็นอึ้งเอียซือมารบูรพาเหอวี่รับบทเป็นเฉินเสวียนเฟิงฉายาศพทองแดงเฉินตูหลิงรับบทเป็นเฟิงเหิงภรรยาของอึ้งเอียซือนั่นเองซึ่งเราจะเห็นว่าในแต่ละพาร์ทแต่ละตอนนั้นดาราทุกคนจะใช้ชุดเดิมทั้งสิ้นไปโผล่อยู่ในพาร์ทโน้นพาร์ทนี้ซึ่งความจริงเนื้อเรื่องทั้งหมดนั้นจะเป็นเรื่องที่เชื่อมต่อถึงกันทั้งสิ้นดังนั้นเขาจึงใช้นักแสดงชุดเดียวกันเข้ามาเล่นจนกลายเป็นเนื้อเดียวกันหมดทั้งซีรีส์มาถึงพาร์ทสุดท้ายซึ่งใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Hot Blood อันหมายถึงเลือดเดือดซึ่งเป็นเรื่องราวของเหล่าวีรบุรุษรุ่นใหม่หลังจากที่ซีรีส์เล่ายาวถึงเรื่องราวของคนรุ่นก่อนกันแล้วก็เข้ามาสู่ยุควัยรุ่นใหม่หนุ่มสาวรุ่นใหม่อย่างกุ้ยเจ๋งอึ้งยงได้แสดงฝีมือกันอย่างเต็มที่ในพาร์ทสุดท้ายซึ่งเป็นชุดที่ 5มีชื่อว่า Hot Blood หรือที่มีคนเอาไปแปลว่าเลือดเหล็กใจพักดีซึ่งในพาร์ทนี้มีสื่อชารับบทเป็นกัวจิ้งหรือกัวเจ๋งเปาสร้างเอิญรับบทเป็นหวงหลงหรืออึ้งยงหวังองอี้รับบทเป็นหยางคังหรือเอี้ยคังหวงอี้รับบทเป็นมู่เนียนจื้อหรือมกเนียนจื้อในพาร์ทนี้มีทั้งหมด30ตอนด้วยกันเพราะถือเป็นตอนหลักตอนหนึ่งของซีรีส์มังกรหยกที่เรียกกันว่ามังกรหยกภาคที่1อย่างแท้จริงและแน่นอนว่าหลายคนน่าจะรู้เรื่องกันหมดแล้วแอดมินคงไม่ต้องมานั่งเล่าใหม่เพราะเล่าไปทุกคนก็คงจะนั่งยิ้มขำเนื่องจากมังกรหยกชุดนี้สร้างเป็นละครกำลังภายในมาแล้วมากมายไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ถ้าหากว่ายังอยากให้แอดมินเล่าก็คอมเมนต์
เอาไว้แอดมินจะได้ไปหาข้อมูลและมุมมองใหม่มาเล่าให้ฟังกันเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเรื่องราวของจักรวาลมังกรหยกของกิมยงหรือที่มีชื่อภาษาอังกฤษว่า The Legend of Hero ซึ่งถือว่าเป็นภาคแยกของ The Legend of the Condor Hero หรือมังกรหยกนั้นมีความสนุกน่าชมมากมายแค่ไหนหากใครชอบใจเรื่องเล่าของแอดมินก็อย่าลืมช่วยกดติดตามเพื่อให้กำลังใจด้วยนะครับแล้วแอดมินจะนำเอาเรื่องราวสนุกเหล่านี้มาเล่าให้ฟังกันอีกสำหรับในตอนนี้เรามาตั้งหน้าตั้งตารอซีรีส์ชุดนี้ที่จะได้ชมไปพร้อมกันเลยนะครับ